อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้โอติงนี่แค่น้ำจิ้มจะมาป้ายยาให้ทุกคนรู้จักกับ QWER โปรเจกต์วงเกิร์ลแบนด์เกาหลี Stray Idol หรือแปลว่า Favorite Children ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นโอชิโนโกะหรือชื่อไทยเกิดใหม่เป็นลูกโอชิรวมถึงเรื่องบอจิ The Rock โดยคอนเซปต์การฟอร์มวงที่แปลกใหม่จากยูทูบเบอร์คนดังของเกาหลีอีกทั้งยังมีสมาชิกที่น่าสนใจและที่สำคัญเพลงก็ออกมาดีด้วยเรื่องราวของพวกเธอนั้นเป็นมายังไงไปดูกันเลยก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคม 2023 ทามาโกะโปรดักชั่นได้เปิดเผยผ่านทางช่อง YouTube ว่าพวกเขานั้นจะทำการเปิดตัวโปรเจกต์ Girl Band ที่มีสมาชิก 4 คนในชื่อ QWER ซึ่งโปรเจกต์นี้จะนำมาโดยยูทูบเบอร์เกาหลีคนดังเขามีชื่อว่าคิมกะเยรันหรือคิมเอกโดยเขานั้นจะเป็น Creative Director และเป็นประธานให้กับวงนี้ซึ่งสมาชิกที่เขาเฟ้นหานั้นไม่ใช่เด็กฝึกธรรมดาทั่วไปแต่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์คอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มีชื่อเสียงและมีความสามารถทางด้านดนตรีเพื่อจะได้ฟอร์มวงเกิร์ลแบนด์นี้ขึ้นมาโดยทำการเปิดตัวสมาชิกคนแรกมือกลองของวงเธอคือโชดันและเธอจะเป็นตัวแทนของตัวคิวก่อนจะเริ่มเฟ้นหาสมาชิกที่เหลืออีก3คนและในที่สุดพวกเขาก็ได้ปล่อยคลิปรายละเอียดก่อนการเดบิวต์ผ่านวิดีโอซีรีส์ทางช่อง YouTube ในชื่อ Oshino Girls Project หรือ Stray Idol โดยได้เปิดตัวสมาชิกคนที่ 2 ซึ่งก็คือสตรีมเมอร์สาวมาเจนตามารับหน้าที่เป็นมือเบสและเธอจะเป็นตัวแทนของ W ก่อนที่สมาชิก2คนแรกพร้อมด้วยคิมเกเยรันจะทำการเฟ้นหาสมาชิกคนต่อไปที่จะเป็นนักร้องนำมือกีตาร์และมือคีย์บอร์ดซึ่งก็ได้อินฟลูเอนเซอร์ติ๊กต็อกเกอร์สาวยังยงยองยังมาเข้าร่วมในฐานะมือคีย์บอร์ดและมือกีตาร์โดยเธอจะใช้สเตทเนมว่าฮินะเป็นตัวแทนของอัลฟาเบต E ขณะเดียวกันทามาโกะโปรดักชั่นยังได้ลงทุนเงินจำนวนมากทั้งเช่าตึกสำหรับสำนักงานและที่อยู่อาศัยของวง QWER พวกเขายังได้วางแผนมีรถตู้คาร์นิวัลส่วนตัวเพื่อใช้สำหรับเดินทางไปทำงานและหากมีตารางงานเดี่ยวทางบริษัทจะออกค่าแท็กซี่ให้ด้วยนอกจากนี้ที่หอพักสมาชิกวงทุกคนจะมีห้องพักส่วนตัวคนละห้องทุกห้องจะมีห้องสตรีมมิ่งส่วนตัวสำหรับไลฟ์สดมีอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบเซตกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยจากภายนอกและยังให้เงินซัพพอร์ตในการตกแต่งห้องอีกด้วยไม่เพียงแค่นั้นในตึกยังมีห้องซ้อมดนตรีรวมถึงห้องฝึกซ้อมกลองส่วนตัวสำหรับโชว์ดันอีกด้วยและเครื่องดนตรีต่างๆยังได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ชั้นนำพร้อมทั้งยังจ้างทีมงานมืออาชีพและศิลปินมาเป็นอาจารย์สอนดนตรีส่วนตัวให้กับสมาชิกวงเพื่อเป็นการติวเข้มเป็นพิเศษและหลังจากที่เขากำลังมองหานักร้องนำอยู่สักพักคิมเกเยรันก็ลงทุนบินไปสเกาติ้งที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำการทาบทามพินโยมือเบสยูทูบเบอร์คนดังให้ไปช่วยสอนและให้คำแนะนำกับมาเจนตาที่เกาหลีเขายังได้เดินทางไปยื่นข้อเสนอตำแหน่งนักร้องนำให้กับไอดอลญี่ปุ่นที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษนิชิมุระโฮโนกะสมาชิกจากวง Last Idolโยอันยาเซโย나는 니시무라 호노카입니다ซึ่งแน่นอนว่าเธอสอบผ่านทุกอย่างสำหรับโปรเจกต์นี้และตัวเธอเองก็อยากมาเข้าร่วมด้วยแต่ด้วยตารางงานและสัญญาของเธอทำให้เป็นการยากต่อการเดินทางมาฝึกที่เกาหลีคิมกะเยรันเดินทางกลับเกาหลีพร้อมกับความผิดหวังเล็กน้อยแต่เขาก็เสียใจได้ไม่นานเพราะเขาได้เจอกับ Hidden Gem ที่เหมาะกับตำแหน่งเมนโวคอลของวงซึ่งเธอก็ตอบรับข้อเสนอของเขาโดยหลังจากกลับบ้านได้ไม่นานนักเขาได้บินกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นจังหวัดโอซาก้าเพื่อไปเจอกับสมาชิกใหม่ของวงและจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของ QWER เธอก็คืออีชิยอนอดีตไอดอล J-POP จากวง NMB48 ทีม M เธอจะเข้ามาเป็นนักร้องนำและมือกีตาร์ประจำวงโดยเธอจะเป็นตัวแทนของตัว R ซึ่งหลังจากนั้นในเดือนสิงหาคม 2023 สมาชิกก็มารวมตัวกันครบทีมและเริ่มฝึกซ้อมเตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์พวกเธอยังได้มีคอนเทนต์สนุกๆอีกหลายคลิปซึ่งใครที่อยากดูเรื่องราวก่อนการเดบิวต์อย่างเป็นทางการก็สามารถไปดูกันได้ที่ช่องทามาโกะโปรดักชั่นทาง YouTube เลยมีซับไทยให้เรารับชมได้ด้วยเอาล่ะครับหลังจากได้รู้แบ็กกราวด์คร่าวๆแล้ว
มารู้จักกับสมาชิก 4 คนกันมากขึ้นดีกว่าคนแรกโชดันเธอมีชื่อจริงว่าฮงจีเฮเยเกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน 1998อินฟลูเอนเซอร์สาวสตรีมเมอร์ดาวทวิชที่ส่วนใหญ่แล้วคอนเทนต์ของเธอจะเล่นเกม League of Legends และมีช่อง YouTube ส่วนตัวที่มียอด Subscribe เกินกว่า 500,000 ปัจจุบันเธอสังกัดค่าย Treasure Hunter โดยเธอนั้นเป็น All-Rounder ความสามารถรอบด้านโดยไม่ได้ตีกลองเป็นแค่งานอดิเรกเท่านั้นแต่เรียนสาขาดนตรีประยุกต์เอกกลองจากมหาวิทยาลัยสตรีซองชินซึ่งจุดเริ่มต้นในการเล่นกลองเกิดขึ้นตอนที่เธอเข้าค่ายดนตรีสมัยประถมมีเด็กที่มีอายุน้อยกว่าเธอคนหนึ่งมาดูถูกเธอว่าแค่เล่นกลองเธอก็เล่นไม่เป็นใช่ไหมทำให้เกิดความรู้สึกอยากเอาชนะเธอจึงหัดเล่นกลองอย่างจริงจังนับตั้งแต่นั้นโชดันยังเคยถูกทาบทามจากค่าย DSP Media และ FNC Entertainment มาก่อนด้วยนอกจากนี้เธอยังชื่นชอบกีฬาแทบทุกประเภทโดยเธอชอบกีฬาฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็กโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมโปรดเธอได้มีคอนเทนต์ในช่อง YouTube ของเธอด้วยที่เกี่ยวกับกีฬาและการออกกำลังกายไม่เพียงแค่นั้นสมัยเรียนเธอเป็นคนที่ตีปิงปองเก่งและเคยเรียนคิกบ็อกซิ่งมวยไทยยิวจิตสึกับเทควันโดมาแล้วด้วยฝีมือการต่อสู้ของเธอนี่เองทำให้เธอเคยได้รับข้อเสนอให้แข่งขัน MMA มาแล้วด้วย 좋아요. 때려보세요. 그렇죠. 그렇죠. เธอชื่นชอบแนวเพลงเมทัลมากๆวงโปรดของเธอคือ Slipknot และ The Winery Dogs โดยเธออยากจะฟอร์มวงมานานแล้วแต่ด้วยความที่เคยมีอาการตื่นกลัวเวทีทำให้เลิกเล่นไปเธออยากจะเอาชนะความกลัวของเธออีกครั้งก่อนได้รับหน้าที่เป็นมือกลองซับโวคอลและหัวหน้าวง QWER เป็นตัวแทนของ Alphabet Q นอกจากตำแหน่งที่เธอได้รับแล้วเธอยังเป็น All-Rounder ที่สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดกีตาร์และเบสเธอก็เล่นได้ใครอยากติดตามเธอก็สามารถไปตามได้ที่ Twitch YouTube TikTok และ Instagram ตามที่ขึ้นให้ดูนี้เลยสมาชิกคนต่อมาเจนต้าชื่อจริงของเธอนั้นไม่มีการเปิดเผยเธอเกิดวันที่ 2 มิถุนายน 1997 ที่โปฮังคยองซังเหนือประเทศเกาหลีใต้เธอจะเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดสีที่เธอชอบคือสีมาเจนต้าจึงได้เลือกใช้เป็นสเตทเนมและมีชื่อเล่นที่เรียกสั้นๆว่าเจนต้าปัจจุบันเธอสังกัดค่าย Treasure Hunter เช่นเดียวกันกับโชดันเธอเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงในเรื่องการเป็นสตรีมเมอร์บน Twitch เกมที่เธอเล่นเช่น PUBG Overwatch StarCraft และ League of Legends อีกทั้งเธอยังเป็นยูทูบเบอร์มีช่อง YouTube คนตามหลัก 400,000 ซึ่งเธอก็มีชื่อเสียงในเรื่องของความสดใสร่าเริงและคนดูชอบที่เธอเล่นมุกตลกที่มีความทะเลนเธอยังเปิดเผยด้วยว่าเธอนั้นเป็นโอตาคุชื่นชอบมังงะกับอนิเมะญี่ปุ่นซึ่งเรื่องโปรดของเธอก็คือ Hunter x Hunter และยังชอบแนวเพลง J-POP กับ J-Rock โดยมีศิลปินที่ชอบคือ AKB48 และอาโนะโรงประเดิมของเธอคือ Red Hot Chili Peppers และเธออยากร่วมงานกับวง YOASOBI 요아소비 그 그룹? 네. 아이돌 그룹? 요소비. 으뜨끼는 애가 으뜨레스 메디. เธอมีชื่อแฟนดอมด้วยในชื่อ Hot Dog เธอจบด้าน Visual Design และวิดีโอดีไซน์โดยตัวเธอนั้นเพิ่งเริ่มหัดเล่นเบสได้ไม่นานในปีนี้เองแต่ได้ถูกคิมเกเยรันทาบทามให้ร่วมวงซึ่งเธอก็ตอบรับข้อเสนอเพราะมีโชดันหนึ่งในเพื่อนสนิทของเธออยู่ร่วมวงโดยรับหน้าที่เป็นมือเบสพร้อมกับเป็นตัวแทนของ Alphabet W แม้จะกังวลเรื่องทักษะของเธออยู่มากแต่เธอตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักจนฝีมือพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากโปรเจกต์นี้ใครที่อยากตามเธอก็ตามได้ที่ Twitch YouTube TikTok และ Instagram ตามที่ขึ้นนี้เลยสมาชิกคนต่อมาฮินะหรือชื่อในวงการ 양양양양입니다. เธอมีชื่อจริงว่าจางนายองเกิดวันที่ 30 มกราคม 2001 เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสตรีมเมอร์ทาง Twitch โดยเกมส่วนใหญ่ก็เป็นแนว FPS ไม่ว่าจะเป็น Valorant หรือ Overwatch เป็นต้นและมีช่อง YouTube ที่คนตามมากกว่า 500,000 อีกทั้งเธอยังมีชื่อเสียงในฐานะคอสเพลเยอร์ที่โด่งดังคนติดตามบน TikTok เกินกว่า 4 ล้าน followers ใน IG อีกเกินกว่า 1 ล้านและ Twitter ก็เกิน 1 ล้านซึ่งหนึ่งในคอนเทนต์ที่แฟนเพลง K-POP หลายคนอาจจะเคยเห็นเธอมาก่อนและทำให้เธอเป็นไวรัลก็คือการแต่งหน้าเป็นวอนยองและยังทำให้เธอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพี่หรือน้องกับวอนยองด้วยเธอนั้นบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะคอลแลบกับเอสปาซึ่งเธอชื่นชอบวินเทอร์มากที่สุดและบอกได้ว่าฟังเพลงสไปซี่ทุกวันแม้ว่าเธอจะค่อนข้างมีชื่อเสียงแต่เธอไม่ร่วมงานที่อื่นเลยก่อนที่จะตอบรับข้อเสนอของคิมเกเยรันและเข้าร่วมวงโดยเธอบอกว่าเธอเคยเรียนเปียโนมาก่อนและพอเล่นกีตาร์ได้จึงรับตำแหน่งเป็นมือคีย์บอร์ดและมือกีตาร์รวมถึงเป็นมักเน่น้องเล็กของวงโดยเป็นตัวแทนของ Alphabet
E การเข้าร่วมโปรเจกต์นี้จะเป็นการออกช่อง YouTube ช่องอื่นครั้งแรกของเธอและหลังจากที่เธอปรากฏตัวในโปรเจกต์หลายคนที่เห็นเธอก็บอกด้วยว่าเธอไม่น่าจะต้องใช้ฟิลเตอร์เพราะตัวจริงนั้นเธอดูดีกว่ามากใครที่อยากตามเธอตามได้ที่ Twitch YouTube TikTok Twitter หรือ X และ IG ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยสมาชิกคนสุดท้ายชียอนหรือชื่อจริงอีชียอนเกิดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2000 ที่โซล เกาหลีใต้ เธอเป็นสาวสู้ชีวิตที่มีเส้นทางต่างจากสมาชิกคนอื่นที่เคยเป็นเน็ตไอดอลสตรีมเมอร์และไม่เคยเป็นศิลปินในวงการบันเทิงเกาหลีแบบจริงจังมาก่อนเพราะตัวของชียอนนั้นเคยทำกิจกรรมในฐานะศิลปินไอดอลมาแล้วซึ่งไม่ใช่ไอดอล K-POP แต่เป็นไอดอล J-POP โดยเธอนั้นเป็นอดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่น NMB48 ทีม M ไอดอลจากเขตนัมบะจังหวัดโอซาก้าโดยแต่แรกเริ่มเดิมทีเธอก็เป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ฝันอยากเป็นศิลปินไอดอล K-POP โดยเธอนั้นเคยเป็นสมาชิกทีมเต้นนาพึนที่แสดงเต้นบัสกิ้งที่ฮงแดสถานที่เที่ยวยอดฮิตในกรุงโซลมาแล้วเธอยังเคยผ่านการเรียนสถาบันสอนร้องเพลงและเข้าเรียนต่อมหาลัยด้านศิลปะอีกด้วยแต่ก็ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าหลังจากที่เธอวิ่งโดยใส่ส้นสูงอยู่ทำให้ต้องหยุดเรียนมหาลัยไป1 ปีก่อนเวลาต่อมาตัดสินใจดรอปเรียนไปเป็นเด็กฝึกในบริษัทบันเทิงแห่งหนึ่งของเกาหลีแต่แล้วการเดบิวต์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกลับถูกยกเลิกทำให้เธอนั้นเกือบล้มเลิกความตั้งใจในการเป็นไอดอลไปแล้วก่อนที่ต่อมาเธอจะเห็นประกาศรับสมัครของ NMB48 รุ่นที่ 7 หลังจากที่เธอได้ออดิชั่นรุ่นที่ 7 เธอก็ผ่านการคัดเลือกทั้ง2 รอบอย่างไรก็ตามโดยสถานการณ์ของโควิด -19 ทำให้เธอนั้นเดินทางไปญี่ปุ่นในการออดิชั่นรอบที่ 3 ไม่ได้เนื่องจากปัญหาเรื่องวีซ่าชียอนจึงเลือกเข้าประเทศญี่ปุ่นโดยวีซ่า Working Holiday ประมาณปลายเดือนธันวาคม 2020 และเธอได้ทำงานเป็นเมดคาเฟ่อยู่ที่อาโตเมะคาเฟ่สาขาโอซาก้าภายใต้ชื่อสเตทเนมว่าฮารุเนะเป็นเวลากว่า 4 เดือน แต่โชคชะตาเขียนให้เธอเป็นไอดอลเธอได้ออดิชั่นรอบเสริมและกลายมาเป็นสมาชิกต่างชาติคนแรกของวงโดยเข้าร่วมในเดือนสิงหาคม 2021 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่น 7.5 เพียงคนเดียวโดยเธอใช้สเตทเนมว่า시오민? 귀요미랑 시온을 합쳐서 그렇게 만들긴 했는데 ในช่วงแรกนั้นเธอต้องเป็นเคงคิวเซหรือเปรียบเทียบก็คือเด็กฝึกก่อนซึ่งก็ใช้เวลาราว1 ปีขึ้นมาเป็นสมาชิกหลักให้กับทีม M ไม่เพียงแค่นั้นด้วยเสียงร้องที่ไม่ธรรมดาของเธอทำให้เธอนั้นคว้าที่ 2 ในการแข่งขันร้องเพลงของ AKB48 อีกด้วยแต่ต้องยอมรับครับว่าในความจริงของระบบไอดอลญี่ปุ่นค่าตอบแทนรายเดือนจากกิจกรรมต่างๆนั้นต่ำมากๆทำให้เธอต้องเริ่มคิดถึงอนาคตเธอจึงได้ประกาศจบการศึกษาออกจากวงในเดือนสิงหาคม 2023 ที่ผ่านมาหลังจากได้อยู่กับวงมานาน 2 ปีโดยหลังจากที่เธอกำลังคิดว่าจะทำอะไรต่อดีเธอก็ได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมกับคิวเวอร์โรลโมเดลของเธอคือวาตานาเบะมายุและชินเยชานจากวงลูซี่เสน่ห์เฉพาะตัวของเธอคือไฝที่แก้มนอกจากนี้เธอยังมีอีก1 ลุคคือสาวแว่นเพราะเธอนั้นสายตาสั้นเพลงที่เธอชอบคือ7ของโยอาโซบิหลังจากที่เข้าร่วมวงแล้วเธอจะมีตำแหน่งเป็นนักร้องนำพร้อมด้วยตำแหน่งมือกีตาร์ซึ่งเธอก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปแสดงให้แฟนๆที่ญี่ปุ่นได้รับชมอีกด้วยโดยเธอนั้นจะเป็นตัวแทนของ Alphabet R ใครที่อยากตามเธอก็ตามได้ที่ TikTok Twitter หรือ X และ IG ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยกลับมาที่เรื่องวงกันต่อสำหรับวง QWER นั้นชื่อวงได้แรงบันดาลใจมาจากแป้นพิมพ์ที่เรียงติดกันซึ่ง4 ปุ่มนี้เป็นปุ่มใช้ท่าในเกม League of Legends และวงยังมีชื่อแฟนดอมด้วยในชื่อ Barbie ซึ่งมาจากตัวละครปูหินในเกม League of Legends นั่นเองคอนเซปต์และแนวดนตรีได้แรงบันดาลใจสำคัญมาจากวง YOASOBI และการ์ตูนญี่ปุ่น Bocchi The Rock ก่อนที่ในวันที่ 18 ตุลาคม 2023 QWER จะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการโดยการปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม Harmony from Discord ซึ่งมีเพลงไตเติ้ลคือ Discord อย่าลืมไปรับชม MV และสตรีมเพลงทุกเพลงจากอัลบั้มกันด้วยนะครับ
QWER ยังสามารถขายบัตรวันโชว์เคส Sold Out ตั้งแต่ 20 วินาทีแรก โดยนอกจากการโปรโมทเพลงไตเติ้ลแล้วก็ยังมีเพลง Harmony of Star ที่ปล่อยออกมาเป็น Official Special Clip อีกด้วย และได้มีการปล่อยเพลง Embarrassing Me Cover Version ซึ่งเป็นเพลงของเกม Dungeon Fighter Mobile ออกมาด้วยสำหรับยอดขายของอัลบั้มพวกเธอทำผลงานไม่ธรรมดาโดยมียอดขายเกินกว่า 20,000 ตั้งแต่สัปดาห์แรกสำหรับโปรเจกต์แบรนด์ QWER ได้เข้ามาตีตลาดแฟนๆในเอเชียที่เป็นโอตาคุหรือชอบดูอนิเมะรวมถึงยังมีการตีตลาดคนเกาหลีที่เริ่มฟังเพลงญี่ปุ่นมากขึ้นและจากกระแสอันโด่งดังของวง YOASOBI ในเกาหลีพอได้รู้จักกับ QWER แล้วก็อาจจะมีส่วนไม่มากก็น้อยที่ทำให้กระแสของวงเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแม้พวกเธอจะยังไม่ได้ขึ้นสเตจรายการเพลงเกาหลีเลยและมีการโปรโมทผ่านทาง YouTube เท่านั้นโดยคิม กเยรันและวง QWER ยังได้โปรโมทออกรายการช่อง Wonder K Originals อีกด้วยซึ่งตัวของเขาและพวกเธอนั้นได้มีเป้าหมายยิ่งใหญ่ก็คือการได้แสดงที่งานโคฮาคุอุตะกัสเซ็นหรืองานขาวแดงสุดโด่งดังในประเทศญี่ปุ่นให้จงได้เอาใจช่วยพวกเธอกันต่อไปถือว่าพวกเธอนั้นคือความสดใหม่ในวงการเพลงเกาหลีแม้จะมีวงเกิร์ลกรุ๊ปเดบิวต์มาแล้วหลายวงในช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้แต่พวกเธอที่มาในแนวเกิร์ลแบนด์ถือว่าเปิดตัวได้อย่างน่าสนใจจริงๆเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของวง QWER สำหรับคลิปนี้นี่ก็เป็นแค่น้ำจิ้มข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาหากมีภาพประการใดก็ขออภัยด้วยครับใครอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรคอมเมนต์บอกเรากันได้สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนและฝากช่องทางการติดตามของเราโอติทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง